211รถอะไรถอยครับสะพานหินวันนี้หัวลำโพงร้อนมากร้อนเป็นวันสิ้นเดือนที่ร้อนมากครับเสร็จแล้วครับเราพามาดูการล้างรถไฟคิฮะกันต่อนะฮะเพื่อที่จะเตรียมออกบริการนำเที่ยววันเสาร์พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ก็เลยล้างทำความสะอาดกันได้วัดเลยดูหลังคาร้อนมากไอขึ้นเลยฝั่งนี้ล้างเสร็จแล้วก็รูดกระจกให้สะอาดให้น้ำแห้งนะรูดกระจกเลยโหแวววับเลยสะอาดมากสะอาดเอี่ยมนี่ฮะมีป้ายดิจิตอลบอกกรุงเทพฉะเชิงเทราพรุ่งนี้ไปฉะเชิงเทรานะคันนี้ไปเที่ยว8 ริ้วคันนี้หมายเลข182-42คันสุดท้ายหรือคันแรก183-218